अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसीब। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपनी फ़ोटो को किस तरह नीट एंड क्लीन कर सकते हैं, अपने चेहरे पे फेयरनेस कैसे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए हमें एक फ़ोटो एडिटर ऐप चाहिए, उसका नाम है पिकआर्ट। आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड है, मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद इसमें मैं फ़ोटो ऐड करता हूँ जिसे मैंने एडिट करना है। ये हमारे पास फ़ोटो है। इस फ़ोटो को हमने इसके चेहरे पे फेयरनेस बढ़ानी है, नीट एंड क्लीन करना है।ไม่เมาบอกแค่นี้หรือว่าเบาต้องให้บอกกี่ครั้งว่ายังไหวไอ้ที่หนักกว่านี้มีอีกไหมเจอมาก็เยอะเจ็บมาก็แย่จะมาให้แค่นี้ดูถูกกันไปแล้วสังเวียนชีวิตไม่ต่างกับหนังบูจะแฮปปี้เอนดิ้งก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ความขี้เกียจสู้กับความกลัวสู้กับความโมโหความเห็นแก่ตัวสู้ได้ทั้งโลกนี้ก็ยังไม่ชัวร์ชนะอะไรไม่ทันยังไหวแค่นี้ไม่เท่าไรจะไปอีกเด้ยังไหวจะรออะไรเข้ามาเด้ยังไหวแค่นี้ไม่เท่าไรจะไปอีกเด้ยังไหวจะรออะไรเข้ามาเด้มีปัญญาที่มันติดมากับตัวปัญหามากมายก็ไม่เคยจะหวาดกลัวเห็นอย่างนี้ผมน่ะเธอดีกว่าวัวถ้าไม่เชื่อก็ลองดูจะม้าหมูละตัวต่อตัวไม่สนหรอกว่าวันนี้จะแพ้ใครชีวิตมันแสนสาไม่มีเวลามาเสียใจวันนี้มาเสียแล้วก็เสียไปคอยดูก็แล้ววันที่ผมจะก้าวไกลเหตุผลที่จะทำเป็นกลางทุกคนก็ต้องมีทุกทนเป็นเรื่องต้องเข้าใจความทรมานวกวนแต่ไม่เคินใจคนสู้กับตัวเองไว้ล้มลุกขึ้นมาแล้วยืนไม่ต้องทนกำกืนตัวเราต้องมั่นใจฟ้าจะถล่มพื้นดินจะทลายคงไม่เกินไปกว่าใจจะทานไหวเมื่อลมพายุมันนั้นมาไม่นานก็ผ่านไปเมฆฝนบนฟ้ามันคลึ้มมาสักพักก็จางหายเกิดเป็นมนุษย์ต้องฟันฝ่าทุกสิ่งอย่างสวยใจคนเรานั้นที่แน่กว่ายังไหว